สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นตะโกหนูที่ติดลูกนะครับนานทีนะฮะที่เราจะมาเจอต้นตะโกแล้วติดลูกนะครับคราวนี้ต้นที่ว่าเนี่ยเป็นต้นตะโกหนูซะด้วยครับลองติดตามมาครับว่าจะเป็นอย่างไรครับต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบกลมนะครับเป็นต้นกิ่งตอนนะฮะที่ลงดินไว้เป็น10 ปีแล้วนะครับก็ต้นนี้ติดลูกมาแล้วนะครับสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ติดลูกนะครับติดทุกปีนะครับแต่ปีนี้ติดเยอะนะฮะนี่นะครับจะเป็นต้นลูกของเขานะครับอันนี้เป็นลูกตะโกหนูนะครับบางลูกนะครับจะมีลูกของเขาลักษณะก่อนนะครับจะสีกลมๆแบบนี้นะครับสีกลมๆแล้วก็พอแก่เขาก็จะร่วงนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีไปนะฮะแห้งไปพวกนี้พอมันติดลูกนกมากินด้วยนะครับแล้วก็บางลูกนี่ร่วงไปแล้วนะฮะก็จะเห็นขั้วคาอยู่นะฮะอันนี้เป็นขั้วของเขาคาอยู่อันนี้เป็นลักษณะลูกของเขานะครับเวลาบีบก็จะนิ่มๆแตกเลยนะนี่แตกคามือเลยไหนๆเป็นตัวอย่างไปเลยนะแตกมานะครับพอแตกมาก็จะเห็นเมล็ดข้างในนะฮะมีเปลือกหุ้มนะครับเปลือกผมก็นำพวกนี้ไปผึ่งในที่ร่มนะฮะผึ่งในที่ร่มก็ต้องเก็บนะครับว่าถ้าไม่เก็บเนี่ยนกกินนะครับก็ไปลองเพาะดูนะฮะว่าจะได้ผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับที่ติดนะฮะอันนี้ผลยังไม่แก่มากเขาก็จะเขียวๆนะครับอันนี้พอเริ่มแก่เขาก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็เข้มขึ้นนะครับนี่เหลืองเข้มเลยนะครับลูกเมื่อกี้ที่จับแล้วแตกติดมืออันนี้บีบแล้วยังแข็งอยู่นะฮะยังค่อนข้างแข็งอยู่นะครับลูกเมื่อกี้นิ่มมากนะครับพอบีบปุ๊บติดมือเลยนะฮะต้นนี้ก็เป็นตะโกหนูเช่นเดียวกันนะครับลงมารุ่นเดียวกันนะครับแต่ต้นนี้มันเป็นกิ่งกระโดงนะครับต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงเนี่ยมันจะโตเร็วนะฮะเป็นไม้ที่โตเร็วต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงเนี่ยพอมันโตเร็วนะครับต้นเขาจะขึ้นตรงอย่างเดียวเลยครับต้นกิ่งกระโดงแล้วก็ติดลูกเยอะด้วยนะครับอันนี้ติดบริเวณด้านบนนี่เยอะนะคราวนี้มันสูงถ่ายไม่เห็นนะฮะเนี่ยจะติดเยอะเลยนะครับที่เป็นกิ่งกระโดงอันนี้เนี่ยนะฮะตะโกหนูหรือตะโกทั่วไปเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับหลังจากหมดร้อนไปนะครับเริ่มเข้าฝนเขาก็จะออกลูกนะครับแต่ว่าที่ปลูกเป็นบอนไซอยู่ในกระถางเนี่ยมันจะติดยากนะครับมีคนทำติดเหมือนกันนะครับเป็นตะโกนานะครับแต่ว่ามันติดยากนะครับเป็นบางต้นนี่นะฮะนี่ลูกแก่แล้วนะครับเนี่ยก็ต้นนี้ติดเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะตอนกิ่งพวกนี้เอาไว้นะครับแล้วจะทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าต้นนี้มันติดลูกนะครับเพราะว่ามันลงไว้หลายต้นนะครับบางต้นนี้ไม่ติดลูกเลยนะฮะในอายุที่ใกล้เคียงกันนะครับมีชุดนี้มีอยู่3ต้นนะครับที่ติดลูกและติดดกด้วยนะครับนี่ลูกยังเล็กอยู่นะฮะอันนี้เพิ่งออกใหม่ครับก็เดี๋ยวชุดพวกนี้ผมจะตอนไว้นะครับเผื่อเคยมีคนพูดว่าติดบางต้นนะครับตะโกเนี่ยติดเฉพาะบางต้นว่าบางต้นไหนที่ติดเขาก็จะติดตลอดนะครับต้นไหนที่ไม่ติดมันก็จะไม่ติดนะครับอันนี้จะสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือกิ่งนี้เป็นกิ่งกระโดงนะครับพอเป็นกิ่งกระโดงปุ๊บเนี่ยใบจะใหญ่ไม้จะโตเร็วครับนี่ใบเท่ากับตัวใบดำมันเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็อาจจะได้เป็นตะโกหนูอีกตัวหนึ่งนะฮะไอ้นี่ก็ดูใบแปลกๆครับขอบใบเขาจะบิดใบค่อนข้างใหญ่นิดนึงใบออกบิดครับเพราะตะโกหนูเนี่ยกลายพันธุ์ได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม้ที่มาจากไม้เมล็ดเพาะเมล็ดเนี่ยฮะก็จะกลายพันธุ์อีกนะครับเผื่อฟลุกนะครับอาจจะได้ตะโกหนูสายพันธุ์ใหม่ๆมาเล่นกันนะครับต้นนี้ปีที่แล้วออกนะครับแต่ปีนี้ไม่ออกปีนี้ไม่ติดลูก
นะครับเป็นไม้ที่ลงมาชุดเดียวกันนะครับลงชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าติดลูกเนี่ยอยู่3ต้นนะฮะปีนี้ติด2ต้นปีที่แล้วติดต้นนี้ต้นเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะที่เรายังจับจุดเขาไม่ถูกนะครับว่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่าตะโกที่ลงดินหรือตะโกที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยติดลูกนะครับติดลูกได้ง่ายกว่านะครับกว่าไม้ที่เราเลี้ยงในกระถางบอนไซนะครับในกระถางบอนไซนี่เท่าที่เห็นผมเคยเห็นตะโกนาต้นหนึ่งนะครับที่เลี้ยงในกระถางบอนไซแล้วติดลูกนะครับก็เป็นเรื่องของตะโกหนูครับที่มานำเสนอวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมล็ดที่เราเอาออกมาแล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับลูกนี้ก็เป็นลูกที่เก็บมาจากต้นนะครับคือเราจะไปรอร่วงนะครับนกกินหมดนะครับก็เลยเก็บลูกแก่มาลองเพาะดูนะครับเวลาเราแกะออกมานะฮะก็จะเจอเมล็ดเขานะครับแล้วก็ผมก็เอามาผึ่งนะฮะอันนี้เป็นเมล็ดที่เก็บมานะครับลูกหนึ่งก็จะมีประมาณ 5-6 เมล็ดนะครับอันนี้ลูกนี้น่าจะไม่ได้เรื่องไปแล้วนะครับเน่าในไปแล้วนะฮะก็เป็นบางลูกนะครับที่ใช้ได้บางลูกก็ใช้ไม่ได้นะครับรอที่ร่วงอยู่ใต้ต้นก็จะไม่ค่อยเจอนะฮะนกกินหมดนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้วิธีการเพาะนะครับคือนี่เป็นการทดลองดูนะครับนี่ฮะพอเก็บมาแล้วเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับแกะออกมาแล้วนะฮะมีเม็ดสีดำๆด้านในนะครับนี่ก็ลองเพาะดูนะครับยังไม่เคยเพาะนะฮะยังไม่ทราบผลเหมือนกันก็ตากไว้ให้แห้งนะฮะตากไว้ในผึ่งนะฮะเหมือนผึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเพาะดูนะครับว่าเป็นอย่างไรต่อไปหรือท่านใดที่เคยเพาะแล้วได้ผลอย่างไรนะครับมาให้ความคิดเห็นมาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับนี่พอแกะออกมานะฮะจะเห็นเป็นแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะลองไปเพาะดูนะฮะเพาะในกระบะชำนะครับแล้วก็ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในคราวต่อไปนะครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station